สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOS Sustainability 101นะคะวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่อยากพูดคุยนะคะในเรื่องของต้นทุนนะคะต้นทุนที่แท้จริงนะคะโดยส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมาจากหนังสือเล่มนี้นะคะซึ่งเป็นหนังสือที่ฝ้ายใช้ทำในเรื่องของทำปริญญาเอกที่นี่นะคะก็คือเป็นเล่มที่ professor สั่งให้อ่านให้ละเอียดนะคะก็จะเป็น case study ต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารนะคะเพียงแต่ว่าวันนี้ก็อยากจะเชื่อมโยงความเป็นติ่งของการดูซีรีส์เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเชอร์โนบิลนะคะที่หลายๆท่านอาจจะเคยผ่านตาบ้างเป็นมินิซีรีส์นะคะที่ผลิตโดย HBO นะคะที่ก็ทำได้ดีมากเลยจริงๆคือเมื่อวานเพิ่งดูไปแล้วก็รู้สึกพอดีอินกับสิ่งที่กำลังเรียนอยู่เพราะว่าในคำว่าเชอร์โนบิลเนี่ยก็อันนี้ก็ต้องบอกว่ามีไปเล่น Chat GPT กับเขาด้วยนะคะไปลองถามเขาถาม Chat GPT ด้วยนะคะซึ่งก็รู้สึกว่า Chat GPT เนี่ยก็ตอบคำถามได้ดีเลยทีเดียวนะคะเวลาที่ไฟถามคำถามเนี่ยวันนี้อาจจะขอคุยสเปซสปายนิดนึงนะแต่เดี๋ยวจะจบที่หนังสือเล่มนี้แน่นอนนะคะเรื่องของการบอกว่าอะไรคือต้นทุนที่แท้จริงกันแน่นะของอุตสาหกรรมอาหารที่เราดื่มนะคะก็คือว่าอย่าง Chat GPT เนี่ยคือเมื่อวานเนี้ยไฟก็ลองเล่นกับถามคำถามเนาะซึ่งก็ตอนแรกก็จะถามเรื่องของเรื่อง climate change เรื่องของ carbon credit ต่างๆแล้วให้เขาตอบมาว่ามันเป็น green washing ไหมมันช่วยลดโลกร้อนได้ไหมนะคะซึ่งก็ตอบได้ดีตอบเหมือนที่เราคิดว่าควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะคะก็เลยรู้สึกว่า Chat GPT เนี่ยในเรื่องการถามคำถามที่เป็นเนื้อหาที่มีความ specific มีความเจาะจงแล้วก็มีพวกข้อมูลอยู่ใน database เนี่ยมันก็ตอบได้ดีอย่างเช่นถามเรื่อง carbon credit เนี่ยกับเรื่อง green washing ก็ตอบได้อย่างไหลลื่นอยู่เหมือนกันนะคะหรือแม้แต่ถามเรื่องของเชอร์โนบิลเนี่ยก็ถามว่าอะไรคือปัญหาสาเหตุหลักของการที่เชอร์โนบิลเนี่ยมันเกิดหายนะขนาดนั้นเนี่ยเขาก็ตอบได้อย่างใช้ได้เลยนะคะแล้วก็มีการถามก็ถามมีถามต่อแล้วปัจจุบันนี้ไอ้เรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อันตรายเหมือนกันไหมเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่ามันก็ดีขึ้นนะมันก็ใช้ได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะหรือแม้แต่เรื่องที่เราถามก่อนว่าแล้วนิวเคลียร์พาวเวอร์สามารถลดโลกร้อนได้แค่ไหนมันเป็นพลังงานสะอาดขนาดไหนนี่ ChatGPT ก็สามารถตอบได้อย่างดีนะคะเพียงแต่คำถามสุดท้ายเนี่ยไฟก็ถามไปว่าคุณคิดว่าเมื่อไหร่มนุษย์โลกจะสูญพันธุ์นะคะเขาก็คือตอนเวลาตอบเวลาพิมพ์คำถามไปใน Chat GPT เนี่ยแล้วกด enter อะคำถามที่แฟร์ถามสามถามก่อนหน้านี้เรื่องเชอร์โนบิลอะไรพวกนี้คือตอบเร็วมากคือแค่แบบ enter ปุ๊บใช้เวลามัน2-3 วิอ่ะมันก็เริ่มพิมพ์คำตอบยาวๆตามที่เห็นในหน้านี้แล้วเนาะแต่พอถามคำถามเนี้ยเรื่องว่าเมื่อไหร่มนุษย์จะสูญพันธุ์เนี่ยคุณคิดว่าเมื่อไหร่เนี่ยคือมันแบบติ้งอยู่นานมันแบบมันเหมือนคิดอยู่นานมากคือเรียกว่าประมาณ10 วิอ่ะหรือเกิน10 วิอ่ะมันถึงค่อยตอบมาแล้วบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยบอก it is impossible to predict the certainty นะคะอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะคาดการณ์หรือพยากรณ์ว่ามนุษย์จะสูญพันธุ์เมื่อไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่รู้สึกว่าถ้าเป็นคำถามเสน่ห์จะตอบยากหรือแม้แต่ไฟลองเล่นว่าไฟจะเขียนรีวิวหนังสือเล่มหนึ่งนะคะหนังสือเรื่องของหนังสือ Silence ที่ไฟเพิ่งอ่านจบเนี่ยของนักเขียนนอร์เวย์เนี่ยไฟบอกคุณช่วยรีวิวหนังสือเล่มนี้หน่อยมันก็เขียนมาแบบเขียนแบบนี้มันเขียนแบบคนไม่ได้อ่านจริงเหมือนคนอ่านแค่หัวเรื่องแล้วจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าของ Chat GPT เนี่ยอะไรที่มันเป็นเชิงอาร์ตหรือเชิงศิลปะหรือเชิงแบบ subjective หรือใช้ judgment ของคนเนี่ยโดยที่ไม่ได้พึ่งพิงอะไรที่มันเป็นแบบหลักการวิทยาศาสตร์เนี่ยคงยังห่างไกลในแง่ของการเขียนออกมาหรือตอบคำถามให้เหมือนมนุษย์จริงๆนะคะทีนี้เนี่ยกลับมาที่เรื่องที่ไฟดูซีรีส์นะอันดับแรกเลยคือเรื่องของเชอร์โนบิลเนี่ยไฟชอบที่คำโปรยของเขามันคือถามว่า what is the cost of lies คือต้นทุนของการโกหกเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่เนาะเพราะว่าปัญหาของเชอร์โนบิลส่วนหนึ่งเลยที่มันวุ่นวายหรือมันหายนะขนาดนี้เพราะว่าคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบตรงๆเนี่ยไม่พูดความจริงพอไม่พูดความจริงปุ๊บมาทำให้เราไม่เห็นถึงเรียกว่าขอบเขตหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นทำให้เราป้องกันได้ไม่เต็มที่เพราะเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วความเป็นจริงมันคือเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นบทเรียนรู้ราคาแพงเลยนะของมนุษยชาตินะคะโดยที่ทางเชอร์โนบิลเนี่ยก็เหมือนเป็นเคสสตัดดี้ให้หลังๆนี้ในการทำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยก็มีการแก้ปัญหาตรงจุดนั้นนะคะเพราะว่าเนี่ย
ทำให้เรียนรู้ค่ะว่าจริงๆแล้วความร้ายแรงของปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยบางทีตัวปัญหาเองอ่ะอาจจะไม่รุนแรงขนาดนั้นแต่คนที่อยู่รอบปัญหาและผัดกันโกหกไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้ขอบเขตของเรื่องพวกนี้มันรุนแรงมากกว่าที่ควรจะเป็นถ้าเราพูดความจริงกันตั้งแต่ต้นนะคะทีนี้กลับมาที่หนังสือเล่มนี้นะคะที่ฝ้ายก็อยากจะมันเป็นวิชาการมากเลยนะแต่ว่าก็อยากจะให้มาแบ่งปันกับคนที่สนใจเรื่องของความยั่งยืนเนาะเพราะว่าก็ไม่อยากจะพูดแต่เรื่องอะไรที่มันรู้กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะบอกว่าเป็นหนังสือนะคะที่ก็ตีพิมพ์ในช่วงหลังโควิดนี่แหละค่ะประมาณ2020-2021นะคะซึ่งก็เป็นงานที่รวบรวมนักเขียนนะคะเรียกว่านักวิชาการแล้วกันนะที่ดูแลเรื่องของการวัดมูลค่าเรียกว่าหาต้นทุนนะหนังสือชื่อ True Cost Accounting for Food นะคะคือการพยายามทำบัญชีนะคะว่าจริงๆแล้วอาหารเนี่ยที่เราทานรับประทานกันเนี่ยมันมีต้นทุนเท่าไหร่หรือราคาของอาหารมันควรจะเป็นเท่าไหร่กันแน่นะคะก็อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเลยนะคะของเล่มนี้คือว่าเขาก็มีการพูดถึงเรื่อง health impact นะคะว่าหัวข้อที่ชวนคุยวันนี้ก็คือการคุยว่าเอาแค่ง่ายๆว่าอะไรคือต้นทุนที่แอบซ่อนอยู่นะคะของอุตสาหกรรมอาหารนะคะที่มีต่อผลกระทบแค่สุขภาพเลยนะเอาแค่สุขภาพอย่างนี้นะ health impact เพราะตอนนี้เวลาเราคุยกันในเรื่องของการความยั่งยืนเนี่ยเราคงไม่คุยเรื่องoutput แล้วอะoutput มันเป็นอะไรที่ out ไปแล้วถ้าคุณพูดแค่นั้นคือแค่ถามว่าคาร์บอนฟุตพริ้นท์มีเท่าไหร่อันนี้ถือว่าน้อยแล้วนะคะอันนี้ถือน้อยมากคือตอนนี้เขาถามแล้วว่าไอ้คาร์บอนฟุตพริ้นท์ที่คุณออกมาเป็นก้อนๆเนี่ยมันมีผลกระทบยังไงบ้างอะไรคือผลกระทบที่เกิดจากคาร์บอนฟุตพริ้นท์ก้อนนี้ของคุณแล้วคุณต้องต่อยอดจาก output ต่อเนื่องไปอีกว่าอะไรคือ consequence ของการมี output แบบนี้ถ้าเทียบกับ output ก้อนเล็กอย่างนี้กับก้อนใหญ่ขนาดนี้เนี่ยoutput เรียกว่า impact มันต่างกันอย่างไรอันนี้ก็เป็นจุดที่เราจะเริ่มมองหาแล้วว่าอะไรคือผลกระทบอะไรคือต้นทุนจริงๆที่สังคมต้องจ่ายไปอย่างไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะนั้นส่วนนี้เนี่ยก็เป็นงานวิจัยนะคะของนักวิจัย3ท่านคือคุณซิซิเลียคุณเอมิลแล้วก็คุณนิกนะคะที่มาพูดถึงเรื่อง health impact นะคะของตัวระบบอาหารแบบอุตสาหกรรมนะคะที่คิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็จะบริโภคอาหารจากส่วนนี้นะคะดังนั้น health impact เนี่ยก็คือเราก็จะมีการพูดถึงนะคะว่าต้นทุนที่ว่าเนี่ยมันมี5เขาแบ่งเป็น5ช่องทางเนาะในเรื่องของ impact ที่เกิดจากอาหารนี้นะคะเขาบอกช่องทางแรกเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ occupational hazard ก็คือเรียกว่าสารพิษหรือมลพิษหรือเรียกว่าความอันตรายนะคะที่มาจากการทำงานนะคะอันนี้จะเห็นได้ว่าตัวคีย์เวิร์ดก็คือ human capital นะคะคือเรียกว่าคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเขาก็มีราคาที่เขาต้องจ่ายไปโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำหรือไม่ได้มีการได้รับการชดเชยจากตรงนั้นนะคะคำว่า health impact ที่มีต่อในแง่ของ channel occupational hazard เนี่ยก็คือในเรื่องของการทำงานนะ working condition นะคะที่คนทำงานในส่วนพวกนี้เนี่ยในส่วนของการทำการเกษตรการทำป่าไม้นะคะหรือแม้แต่ของการทำประมงเนี่ยจะมีผลมากๆเลยนะคะในเรื่องของระบบหายใจนะคะหรือแม้แต่เรื่องปัญหาของเรื่องผิวหนังเนาะเพราะบางทีก็มีสัมผัสสารเคมีอะไรที่ใช้ในการเพาะปลูกนะคะแล้วก็ทั้งมีเรื่องผลเรียกว่ามีปัญหาการระบบเลือดหรือระบบหัวใจด้วยซ้ำนะคะหรือสิ่งที่เรารู้ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่อง PM 2.5 นะคะที่จะเป็นของกลุ่มนี้นะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยในภายใต้หัวข้อที่บอกว่าเป็นผลสารพิษจากตรงเนี้ยเขาก็บอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วตัวเลขที่บอกว่าในการทำงานเนี่ย23เรียกว่าเขาจะมีการวัดเนาะ work injury rate นะคะคือเรียกว่าเวลาวัดว่าการบาดเจ็บจากการทำงานเนี่ยที่อันตรายถึงชีวิตเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็จะวัดนะคะเทียบกับ per เรียกว่าเป็นสัดส่วนต่อจำนวนการทำงาน 100,000 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย100,000เรียกว่าต่อจำนวนพนักงาน 100,000 คนที่ทำงาน full time เนี่ยมีอัตราส่วนเท่าไหร่นะคะอันนี้ตัวเลขเป็นของสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่ากลุ่มที่fatal work injury rate เนี่ยต่อ 100,000 คนทำงานเต็มเวลาเนี่ยมีเรทเท่ากับ23.4 นะคะในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารแต่นะคะตัวเลขนี้พุ่งไปถึง 80% ในอุตสาหกรรมประมงคือจับปลาเลยทีเดียวนะเพราะว่าแน่นอนมันอยู่ในทะเลนะก็อยู่ในเรือประมงซึ่งอันตรายตรงเนี้ยหรือสารพิษที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการทำงานจากการสัมผัสต่างๆเนี่ยมันก็เยอะกว่านะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีการพูดถึงนะคะเรื่องของบางครั้งเนี่ยเรื่องของoccupational hazard เนี่ยกับคน
ที่เป็นพนักงานแรงงานต่างด้าวคือ migrant worker เนี่ยก็ยิ่งมีตัวเลขที่ต่างออกไปอีกนะคะนี่คือช่องทางที่1นะคะที่บอกเป็น impact ช่องทางแรกนะคะ impact ช่องทางที่2ที่เป็นต้นทุนซ่อนอยู่นะของอุตสาหกรรมอาหารแบบนี้ก็คือ environmental contamination คือว่าการที่มีการปนเปื้อนนะคะอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่ง contaminate พวกนี้หรือการปนเปื้อนอย่างเงี้ยมันจะอยู่ในเรียกว่าเป็นการเหมือนเราจะเป็น downstream นะ upstream คือเป็นกลุ่มที่ทำที่แบบต้นน้ำใช่ไหมคะส่วน downstream เนี่ยก็คือว่าการปนเปื้อนของดินของแหล่งน้ำนะคะของอากาศที่เกิดมาจากการผลิตอาหารนะคะซึ่งตรงนี้มันก็จะส่งผลแบบบางทีคนก็ไม่รู้อะว่ามันเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นเพราะว่าอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยใช้สารพิษใช้ยาปฏิชีวนะใช้อะไรนี้ในปศุสัตว์ของตัวเองนะคะแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลหรือไม่ได้แสดงให้เห็นว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากอะไรหรืออย่างในประเทศไทยตอนนี้นะคะก็มีการพูดนะคะว่า PM 2.5 เนี่ยที่หลายๆคนก็พูดว่าในกรุงเทพเนี่ยเกิดจากรถเมล์เกิดจากการรถโดยสารเยอะๆเนี่ยอันนี้ก็ถูกนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเลยเนี่ยมันก็มาจากกลุ่มของภาคการเกษตรด้วยเช่นกันนะคะที่ตอนนี้อาจจะไม่เห็นข่าวเรื่องของมีหิมะดำคือการเผาอ้อยเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เป็นส่วนเดียวนะคะแล้วส่วนเหล่านี้ค่ะมันก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนคนทั่วไปเนาะถึงแม้สมมติว่าคุณจะไม่บริโภคอาหารที่มาจากอุตสาหกรรมอาหารเหล่านี้เลยคือไม่กินอาหารมาจากmass production หรือ processed food เลยคุณเหมือนออร์แกนิกเองปลูกเองอย่างเงี้ยสมมุตินะคะแต่คุณก็จะไม่พ้นหนีไม่พ้น impact ที่มีต่อคุณก็คืออากาศเป็นพิษจาก PM 2.5 อยู่ดีนั้นตรงเนี้ยก็คือเป็นต้นทุนที่มันถ้าคุณจะสาวไปหาสาเหตุเนี่ยมันก็ควรต้องเป็นคนรับผิดชอบไหมคือเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่าคนไทยเราต้องซื้อเครื่องฟอกอากาศกันเองเลยเพราะว่าต้องมีแล้วเป็นของต้องมีหรือเมื่อก่อนก็ต้องซื้อแบบหน้ากาก N95 ที่ก็ไม่ได้ถูกเพื่อใส่ในการออกไปนอกบ้านอันนี้ค่ะต้นทุนเหล่านี้จริงๆแล้วถ้าคิดในแง่ของผู้ก่อเหตุควรต้องรับผิดชอบเนี่ยประชาชนที่สมมติเป็นเวแกนคือไม่กินเนื้อเลยหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเอาแบบสุดๆเลยคือปลูกข้าวกินเองเงี้ยทำนุษนะอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณต้องจ่ายเงินค่านี้อยู่ดีอะค่าฟอกอากาศของตัวเองอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นต้นทุนที่เฮ้ยมันใช่ไหมใช่ไหมคะคนที่เป็นคนก่อปัญหาควรต้องรับแอบสอบต้นทุนนี้ไปหรือเปล่านะคะอันนี้ก็คือเหมือนการพยายามทำให้ externality ในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันต้องสามารถเชื่อมโยงไปได้กับคนที่เป็นคนก่อเรื่องไม่ใช่มาใช้เงินภาษีของรัฐนะคะเป็นคนจัดการเนาะทีนี้ช่องทางที่3เขาบอกว่านอกจากเรื่องของการที่ตัวคนทำงานเองก็อันตรายต่อคนทำงานเองแล้วก็ยังมีเรื่องของปนเปื้อนในแหล่งน้ำในอากาศนะคะในดินเนี่ยมันยังมีตัวของอาหารเองเลยอะตัวอาหารที่ผลิตเองเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไม่ปลอดภัยด้วยตัวมันเองนะคะเขาก็บอกว่าเหมือนการที่แบบเหมือนย่อยอาหารที่มีเชื้อโรคหรือไม่สะอาดมากเนี่ยมันส่งผลอย่างไรนะคะต่อตัวของคนที่รับประทานอาหารนั้นเข้าไปนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเขาก็มีการพูดถึงเช่น1ก็คือว่าในเรื่องของเขาก็เชื่อมโยงกับเรื่องของโควิด -19 ด้วยเนาะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนื่องจากว่าระบบการผลิตอาหารของโลกเรามันเชื่อมโยงกันไปหมดแล้วคือไม่ได้หมายความว่าคุณปิดประเทศแล้วคุณจะอยู่รอดได้หรือว่าประเทศนี้ปิดประเทศแล้วมันจะไม่กระทบคุณเลยอันนี้ไม่จริงเนาะเราก็เห็นจากทางเรื่องของยูเครนที่ก็กระทบต่อเรื่องราคาปุ๋ยทำให้อาหารในไทยก็อาจจะแพงขึ้นเพราะว่าไม่มีส่วนประกอบในการทำปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตรงนี้เขาก็เลยบอกเลยว่าในเรื่องของการมีอาหารเพราะว่าอาหารที่ไม่ปลอดภัยหรือปนเปื้อนเนี่ยเราก็บอกว่ามันมีโอกาสเนี่ยหรือรุนแรงมากขึ้นเนื่องจาก3เหตุผลนะคะคือเหตุผลแรกเขาบอกว่าเรื่องของการ move คือพอมันมีความโลกาภิวัตน์คือ globalization เนี่ยการย้ายอาหารย้ายสัตว์จากตรงนี้ไปตรงนู้นนะคะจากประเทศที่เอเชียไปยุโรปเนี่ยมันก็ส่งผลให้เรื่องของการติดตามนะว่าอาหารนี้แหล่งที่มาจากไหนปนเปื้อนตรงไหนอะไรไหมเนี่ยมันยากมากขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีการแพร่เชื้ออะไรที่แบบคือถ้าเกิดอยู่ที่จีนอาจจะไม่เป็นไรแต่อยู่ยุโรปคนยุโรปไม่คุ้นเนี่ยอาจจะเป็นโรคได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันส่วนที่2เขาบอกว่าเรื่องของการที่อาหารที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยมันจะเป็นต้นทุนที่คนกินต้องจ่ายพอตัวเองป่วย
ทั้งที่จริงแล้วมันไม่ควรเป็นหน้าที่เขาจ่ายเงินอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นเรื่องก็คือนอกเหนือจากการย้ายสัตว์แบบนั้นแล้วหรือย้ายอาหารข้ามทวีปแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของการที่เพิ่มขึ้นของการกินอาหารนอกบ้านนะคะที่มันอาจจะมีการปนเปื้อนในระหว่างการทานอาหารเหล่านั้นได้ในร้านอาหารถ้าร้านอาหารไม่สะอาดซึ่งนี่ก็เห็นข่าวเหมือนกันว่าร้านอาหารที่อินเดียใช่ไหมล่าสุดที่เหมือนคนไปกินอาหารแล้วแบบเหมือนเสียชีวิตเลยเพราะมีสารพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะปนเปื้อนทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งว่าอาหารที่ทำมาเนี่ยกระบวนการเนี่ยอาจจะไม่ดีนะคะและไม่สะอาดทำให้คนเสียชีวิตได้นะคะแล้วก็ต่อมาสุดท้ายเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศนะคะเรียกว่า changing climate นะคะก็จะก่อให้เกิดเหมือนการปนเปื้อนที่เมื่อก่อนไม่เคยมีอะเอาอย่างนี้ประเทศไทยเราอยู่ในศูนย์สูตรอาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างที่เยอรมันอย่างเงี้ยเวลาคุณส่งอาหารสดอย่างเงี้ยค่ะส่งอาหารสดเลยเวลาไฟสั่งเหมือนสั่งขาหมูเนี่ยจากร้านตรอกซุงเนี่ยที่เขามาทำงานมาทำเหมือนสาขาที่เยอรมันเนี่ยส่งในหน้าหนาวนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะเพราะว่ามันหนาวอะคืออุณหภูมิข้างนอกมันหนาวมากแบบติดลบอยู่แล้วหรือว่าต่ำกว่า10 องศาอยู่แล้วดังนั้นการขนส่งผ่านพัสดุเนี่ยที่ไม่ได้ส่งวันนี้แล้วมีแกร็บมารับอย่างเงี้ยค่ะคือส่งผ่านไปรษณีย์อย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังโอเคคือมันก็ใส่กล่องโฟมหน่อยมันก็อยู่ได้แล้วมันก็ยังเย็นเหมือนเดิมได้เลยยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอย่างเงี้ยเวลามาถึงบ้านเราแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่โลกมันเริ่มร้อนหรือภูมิอากาศมันเริ่มผันผวนอย่างเงี้ยคือกลายว่าหน้าหนาวที่เมื่อก่อนสมมติมันต้องติด-20หรือ-15เงี้ยตอนนี้หน้าหนาวที่มัน0 องศาแล้วเนี่ยหนาวแล้วอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เมื่อก่อนมันคือติดลบมากกว่านี้เนี่ยก็ส่งผลให้เชื้อโรคบางอย่างที่มันไม่เคยมีหรืออะไรบางอย่างที่มันขนส่งเนี้ยเคยทำได้ตอนนี้มันเริ่มจะแบบเอ๊ะไม่ได้แล้วอ่ะไม่ได้แล้วอันนี้มันเริ่มแบบอุณหภูมิมันเริ่มสูงเกินไปแล้วในการทำการขนส่งเหล่านี้ค่ะแล้วก็อันนี้แค่ยกตัวอย่างเรื่องของการขนส่งอาหารสดเนาะแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วพออุณหภูมิเปลี่ยนเนี่ยเชื้อโรคต่างๆมันก็เริ่มปรับตัวด้วยอะทำให้เหมือนบางครั้งเนี่ยที่เมื่อก่อนเรากินแบบเนี้ยเมื่อสมัย10 ปีไม่เห็นเป็นไรตอนนี้เป็นแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นจุดหนึ่งที่พูดถึงเรื่องimpact ที่3นะคะที่เปรียบกับเรื่องของ health impact นะคะแล้วก็อย่างเช่นเขาก็บอกเหมือนกันนะคะว่ากลุ่มที่เวลาที่เราใช้พวก waste water อย่างเงี้ยค่ะใช้น้ำที่ทิ้งเนี่ยจากการทำอะไรแล้วในกระบวนการเนี่ยเป็นรดต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะมีส่วนได้เหมือนกันที่จะมีการปนเปื้อนในน้ำไปตรงนั้นเลยด้วยซ้ำนะคะเข้าไปในอาหารที่เราจะไม่รู้ตัวนะคะแล้วก็เรื่องที่4ที่เป็นต้นทุนซ่อนอยู่ในเรื่องของ health impact จากระบบอาหารที่มีตอนนี้คือการที่มีการบริโภคอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะอันนี้ก็คือเขาก็บอกนะคะว่าเนี่ยมันก็คือunhealthy นะคะ dietary pattern นะคะซึ่ง dietary pattern นะคะก็คือเหมือนกับว่ามันเริ่มมีการใส่น้ำตาลใส่โซเดียมเยอะๆนะคะมีทั้งใช้ไขมันอิ่มตัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หรือแบบไขมันชนิดไม่ดีมากขึ้นในอาหารนะคะซึ่งส่งผลให้ประชากรเนี่ยมีเป็นโรคอ้วนเป็นโรคเบาหวานนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็จะกลับไปที่เหมือนระบบสุขภาพแล้วก็ทั้งเรื่องการทำงานของคนนะคะว่าทำให้คนทำงานได้ไม่เต็มที่มีอาการป่วยไข้ต้องรักษาสุขภาพมากขึ้นนะคะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาที่พูดถึงเหมือนกันนะคะว่าจะทำอย่างไรดีนะคะแล้วก็เรื่องของเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยไอโรคลักษณะเหล่านี้มันทำให้อัตราการเสียชีวิตของคนเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็นิสัยในการกินอาหารที่เขาใช้คำว่า ultra processed convenient food ก็คือเป็นอาหารที่แบบอาหารเรียกไงนะเหมือนกึ่งสำเร็จรูปอะเรียกว่าสำเร็จรูปแบบขั้นสุดอะคือไม่ต้องทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแค่ยัดเข้าไมโครเวฟแล้วกินได้เลยเนี่ยมันก็มีส่วนเหมือนกันที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็อันที่5คือว่า food insecurity อันนี้จะค่อนข้างเน้นถึงเรื่องของการที่บอกว่าคนมันไม่มีโอกาสเข้าถึงอาหารที่มีโภชนาการที่ดีอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เน้นกลุ่มประเทศที่ยากจนนะในขณะที่ประเทศร่ำรวยเนี่ยก็มีกินมีใช้ที่กินขว้างใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นการพูดถึงzero hunger นะคะที่เป็นจุดสุดท้ายนะคะของเป้าหมายของทางสหประชาชาติที่อยากจะให้มีการดูแลเรื่องนี้ให้ลดอัตราการตายในเด็กนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยคือมันมี root cause นะคะส่วนหนึ่งก็คือการที่ระบบการทำอาหารเนี่ยหรือการผลิตอาหารของเราในปัจจุบันเนี่ยมันต้องมีการเรียกว่าบูรณาการนะคะเป็นคำที่ใช้บ่อยมากนะคะในหลายภาคส่วนในการมาวางแผนนะคะคุณจะทำอาหารอย่างไรให้มันเข้าถึงคนที่ยากจนได้และมีโภชนาการที่ดีในขณะเดียวกันก็ลดต้นทุนนะคะที่จะส่งผลเสียต่อสุขภาพเช่นก่อให้เกิดโรคอ้วนเพราะมีน้ำตาลเยอะเกิน
แล้วก็เน้นเรื่องของความสะอาดนะคะว่าให้มีการ contaminate ในตัวอาหารเนี่ยน้อยที่สุดนะคะแล้วก็สนใจเรื่องของการผลิตนะคะตั้งแต่ในกระบวนการที่คนที่เขาช่วยผลิตอาหารเนี่ยก็ต้องปลอดภัยคือไม่สัมผัสกับสารพิษนะคะแล้วก็ไม่ปล่อยพวกเรียกว่าของเสียหรือสารพิษต่างๆเนี่ยลงสู่แหล่งธรรมชาติก่อให้เกิดการปนเปื้อนในดินในแหล่งน้ำและในอากาศนะคะดังนั้นเนี่ยการพูดถึงต้นทุนที่ซ่อนอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี้ยมันมีคนต้องจ่ายอะและส่วนใหญ่มันจะกลายเป็นภาษีของประชาชนหรือกลายเป็นรายจ่ายส่วนตัวของประชาชนไปซะอย่างนั้นทั้งที่จริงแล้วถ้าเรามีการระบบในการตรวจสอบประเมินผลได้ว่าปัญหาอยู่ที่ใครเนี่ยมันก็ตามตัวคนผิดได้ง่ายกว่าและช่วยทำให้คนผิดเนี่ยรับรู้ว่าคุณต้องรับผิดชอบนะและส่งผลให้การเกิดการที่เรียกว่าจากนั้นเขาจะเรียนรู้ว่าเขาต้องผลิตให้ดีกว่านี้เพื่อได้ไม่ต้องจ่ายชดเชยสิ่งเหล่านี้เป็นต้นนะคะขอบคุณที่ติดตาม SOS แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ